คุณผู้ชมครับ ถ้าผมบอกว่า SOS ที่เราจำกันได้ทั้งโลกเนี่ยไม่ได้ย่อมาจาก Save Our Souls เลยสักนิด และที่โหดกว่านั้น คนจำนวนมากยังเข้าใจผิดว่า Titanic คือเรือลำแรกที่ใช้ SOS ด้วย เปิดมาพร้อมล้มตำนาน2 ชั้นเลยนะคะพี่งั้นขอถามตรงๆก่อนแล้วมันคืออะไรคะนั่นสิครับ เพราะเวลาเราพูด SOS เราจะนึกเป็นตัวอักษรทันที S O S แต่ความจริงคือมันถูกออกแบบให้เป็นแพทเทิร์นเสียงที่เด่นมากๆในคลื่นวิทยุยุคก่อนครับ ใช่เลยค่ะและสิ่งที่คนชอบแต่งเพิ่มทีหลังอย่าง Save Our Souls หรือ Save Our Ship เนี่ยมีชื่อทางการเลยนะคะเรียกว่า backronym คือการแต่งคำเต็มย้อนหลังให้คำย่อที่มีอยู่แล้ว โอเค วันนี้ Zero to Know จะพาไปรื้อความเชื่อ พร้อมเล่าแบบเห็นภาพว่าทำไม3จุด3ขีด3จุดถึงเป็นจังหวะที่ช่วยชีวิตคนเป็นล้านได้จริงๆครับเอาละค่ะย้อนกลับไปต้นศตวรรษที่ 20 นะคะยุคนั้นการสื่อสารในทะเลยังเป็นวิทยุโทรเลขเคาะกันด้วยรหัสมอร์สแต่ปัญหาคือแต่ละบริษัทแต่ละประเทศใช้ระบบของตัวเองแถมมีนโยบายสุดอันตรายแบบไม่สื่อสารข้ามค่ายต่างหากค่ะ คือเรือกำลังจะจม แต่ถ้าใช้อุปกรณ์คนละยี่ห้อ อีกฝ่ายทำเป็นไม่ได้ยิน โหดมากครับ เหมือนโดนโกสเทดกลางมหาสมุทร ประมาณนั้นเลยค่ะเลยเกิดแรงกดดันให้ต้องมีภาษากลางที่ทุกคนยอมรับและนี่พาเราไปที่การประชุมเบอร์ลิน 1906 ที่ตั้งใจแก้ความโกลาหลนี้โดยผลักดันหลักการว่าต้องสื่อสารกันได้ไม่ว่าระบบไหนค่ะ แล้วก่อน SOS เขาใช้รหัสอะไรครับ มีตัวดังๆ คือ CQD ที่ฝั่งบริษัทมาโคนี่ผลักดัน ซึ่ง CQ ก็คือเรียกทุกสถานี แล้วก็ D ย่อมาจาก Distress แต่ในทางเทคนิคมันมีปัญหานะคะ ตัว D ใน Morse ซึ่งเป็น Duck Dit Dit เนี่ย มักถูกกลืนไปกับเสียงซ่ารบกวนในทะเล ทำให้คนรับอาจได้ยินแค่เหมือนการเรียกทั่วไป ไม่รู้ว่าเป็นเหตุร้ายค่ะ เอ๊ะ คืออุตส่าห์ส่งขอความช่วยเหลือ แต่ปลายทางได้ยินเป็นทักทายเฉยๆ โอ้นี่มันหนังสยองขวัญแล้วนะครับ ใช่เลยค่ะ แล้วยังมีอีกแบบคือ SOE ที่ฝั่งเยอรมันหรือ Telefunken เคยพยายามทำ แต่ติดปัญหาหนักกว่าเพราะ E เป็นจุดเดียว ซึ่งในยุคระบบวิทยุแบบ Spark Gap เสียงมันเหมือนไฟช็อตตลอดเวลา จุดสั้นๆ แยกแทบไม่ออกเลยค่ะ อ๋อ งั้นต้องมีรหัสที่ต่อให้มือสั่น ตื่นตระหนก คลื่นซ่า ก็ยังเด่นและจับได้ใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ แล้วเยอรมนีเลยเสนอรหัสจากกฎของตัวเองที่ใช้แล้วในประเทศ รหัสนี้เรียกว่า Note Cycle และมีผลบังคับใช้ในเยอรมนีตั้งแต่ 1 เมษายน 1905 ค่ะ ในอนุสัญญาเบอร์ลิน เขาบรรจุไว้เป็น Article 16 ว่าเรือที่ประสบภัยต้องใช้สัญญาณนี้ และนิยามเป็นลำดับจุด ขีด ซ้ำเป็นช่วงๆ ที่สำคัญมากๆ คือ เอกสารทางการไม่ได้ให้ความหมายทางภาษาแบบ Save Our Souls เลยแม้แต่บรรทัดเดียวนะคะ โอเค สรุปคือมันคือเสียงไม่ใช่คำ แล้วทำไมคนถึงยืนยันจังว่า SOS ต้องมีความหมายล่ะครับ เพราะมนุษย์เราแพ้ทางเรื่องเล่าค่ะ พอเห็นตัวอักษรก็อยากให้มันเป็นคำเต็ม เลยแต่งแบ็คโครนิมกันสนุก แล้วเอกสารยังหักล้างไว้ด้วยคมๆด้วยนะคะ ว่าถ้าจะเป็นคำย่อจริง แล้วมันเริ่มจากเยอรมนี มันก็ควรเป็นคำเยอรมันไม่ใช่อังกฤษค่ะ โดนเลยครับ ตำนานมันอินเตอร์ แต่ต้นกำเนิดมันเยอรมัน จริงเลยค่ะ จริงๆ แล้วอนุสัญญานี้ลงนาม 3 พฤศจิกายน 1906 แล้วมีผลบังคับใช้ทั่วโลกในวันที่ 1 กรกฎาคม 1908 ค่ะ แล้วไททานิกเกี่ยวตรงไหนครับ ถ้าไม่ใช่คนเริ่ม ไททานิกไม่ใช่ลำแรกค่ะ แต่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้โลกจำได้ขึ้นใจเลยค่ะ บนไททานิกคนส่งวิทยุคือแจ็คฟิลิปส์ที่เป็นหัวหน้ากับแฮร์โรลด์ไบรท์ผู้ช่วย ซึ่งทั้งคู่เป็นพนักงานของมาโคนี่และยังนิยมใช้ CQD ตามความเคยชินค่ะ คืนเกิดเหตุเขาเริ่มส่ง CQD ก่อน แล้วแฮร์โรลด์ไบรท์พูดติดตลก แต่กลายเป็นเรื่องจริงว่าลองส่ง SOS สิมันเป็นรหัสใหม่ และนี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่คุณจะส่งมัน สุดท้ายฟิลิปส์ก็ส่งสลับ CQD กับ SOS เพื่อให้แน่ใจว่าใครได้ยินก็รู้ว่าเป็นภาวะฉุกเฉินสูงสุดค่ะ ประโยคเล่น ๆ ที่กลายเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ อันนี้หนังมากครับ ชิงเลยค่ะ จริงๆ แล้วโศกนาฏกรรมครั้งนั้นยังเปิดช่องโหว่ระบบคนด้วยนะคะ อย่างกรณี SS Californian ที่อยู่ใกล้แต่ไม่ได้รับสัญญาณ เพราะพนักงานวิทยุปิดเครื่องไปนอนค่ะ หลังจากนั้นโลกจึงเร่งไปสู่ SOLAS 1914 ที่กำหนดให้เรือโดยสารต้องมีเวรเฝ้าฟังวิทยุตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ งั้นปัจจุบันถ้าเรือมีปัญหายังต้องเคาะติ๊กติ๊กติ๊กตาร์ตตาร์ตตาร์ตอยู่ไหมครับ
ปัจจุบันโลกเปลี่ยนไปเยอะค่ะ เมื่อเข้าสู่ยุควิทยุเสียง เขาพบว่าการพูด SOS ผ่านสัญญาณรบกวนอาจสับสนได้ จึงเกิดคำว่า Mayday คนคิดคือเฟรเดริก สแตนลีย์ ม็อกเฟิร์ดที่สนามบินครอดอนปี 1923 เลือกคำที่ทั้งอังกฤษฝรั่งเศสเข้าใจทันที โดยมาจากการออกเสียงวลีฝรั่งเศส Me aider แปลว่ามาช่วยฉัน และได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการในที่ประชุมวอชิงตัน 1927 ให้เป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือทางเสียง เทียบเท่ากับ SOS ค่ะ แล้วที่ต้องพูด Mayday 3 ครั้งนี่เพื่อการหลุดเป็นบทสนทนาธรรมดาใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ ต้องพูดซ้ำ3ครั้งเพื่อความชัดเจนค่ะ ส่วนทางทะเลปลายศตวรรษที่ 20 โลกก็ move ไปสู่ GMDSS ที่ใช้ดาวเทียมและดิจิทัล และมีผลสมบูรณ์วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 1999 ซึ่งถือเป็นการยุติข้อบังคับการใช้รหัสมอร์สในการเดินเรือสากล จากเคาะมือกลายเป็นกดปุ่มแดงส่งข้อมูลเรือ พิกัด GPS และชนิดภัยไปยังศูนย์ประสานงานช่วยเหลือได้เลยค่ะ อ๋อ จากจังหวะที่ต้องใช้หูคนไปสู่ระบบที่ส่งพิกัดอัตโนมัติ มนุษย์เราอัปเดตแพทชความปลอดภัยกันจริงจังขึ้นมากเลยนะครับ วันนี้โคตรกระจ่างเลยครับ จากที่เคยเชื่อว่า SOS คือ Save Our Souls กลายเป็นว่าแก่นแท้คือ การออกแบบลำดับเสียงที่ชัด เร็วและจำง่าย จนถูกยกเป็นมาตรฐานสากลตั้งแต่ยุคเบอร์ลิน 1906 และบังคับใช้จริง 1908 ไททานิกไม่ได้เป็นคนเริ่ม แต่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้โลกเลิกชะล่าใจ และจริงจังกับมาตรฐานมากขึ้นครับ ใช่เลยค่ะ และมันเป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยว่า บางทีสิ่งที่ช่วยชีวิตคนไม่ได้มาจากคำพูดเท่ๆ แต่มาจากแพทเทิร์นที่ถูกออกแบบมาให้ทำงานได้แม้ในวินาทีที่มนุษย์กำลังตื่นตระหนกที่สุดค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้ สนุกทุกคลิป